ฮัลโหลค่ะตัวนี้หรือเปล่าคะที่หลวงพ่อต้องการตัว โอเคค่ะ จับไว้แล้วค่ะ ล็อกตัวไว้เรียบร้อยกำลังจะจับใส่ลังค่ะ ยังไงก็ฝากหลวงพ่อเลี้ยงต่อหน่อยนะคะ เลี้ยงไม่ไหวเลยค่ะ ค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นจะจับตัวไปส่งที่วัด